แดดแรงแบบนี้แหละโอกาสพื้นดินร้อนกว่าน้ำทะเลแล้ว เด็กๆเตรียมกางใบเรือกลางวันพื้นดินร้อนกว่าอากาศเย็นจากทะเลพุ่งมาหาเรานี่คือลมทะเลพุ่งไปเลยวู้ฮู้ลมทะเลแรงสุดๆไปเลยค่ะตอนนี้ทรายเย็นแล้วแต่น้ำทะเลยังอุ่นอยู่ลมจะเปลี่ยนทิศแล้วนะกลางคืนพื้นดินเย็นกว่าอากาศเย็นจากบกพุ่งไปหาทะเลนี่คือลมบกได้เวลาซิ่งกลับฝั่งเพราะเข้าใจลมเราเลยเป็นเจ้าความเร็วเจอกันใหม่ที่ทรายเจอนี่นะคะบ๊ายบาย